สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำต้นไม้ไทยๆนะคะดอกลักซ้อนดอกลักซ้อนนี่มีสรรพคุณด้านเมตตามหานิยมนะคะบางคนก็บอกว่าเอาไปปลูกแล้วมีสาวรักสาวหลงหัวรักหัวหลงดอกลักซ้อนลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะใบเหมือนลักเหมือนใบลักธรรมดาเนี่ยค่ะแต่ว่าจะเล็กเรียวนิดนึงนะคะลำต้นก็ประมาณนี้สูงใหญ่พอสมควรลักษณะช่อดอกก็แตกต่างจากลักธรรมดาทั่วไปอันนี้สูงนิดนึงนะคะอันนี้ดอกก็จะเป็นดอกเล็กๆยังไม่มีการบานนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูดอกอันนี้ดอกอะค่ะลักษณะกลีบดอกเห็นไหมคะคือตรงเปลือกกลีบจะซ้อน2-3ชั้นแล้วแต่ความดุมสมบูรณ์ลักษณะดอกก็เหมือนลักทั่วไปอะค่ะแต่ตานจงกลีบช่อดอกดอกตูมก็เห็นไหมคะกลีบด้านนอกจะบานก่อนบานเต็มที่ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะอันนี้คือลักซ้อนส่วนปลูกแล้วจะมีคนรักคนหลงหรือไม่อันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่บางตำราบอกว่าการปลูกรักแล้วจะไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อาจจะมาจากเรื่องเกี่ยวกับยางค่ะยางเยอะอาจจะเข้าตาเด็กหรืออะไรประมาณนี้ค่ะยังไงก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเกี่ยวกับต้นไม้ไทยๆน่าอนุรักษ์ไว้เหมือนกันนะคะหายากค่ะลักซ้อน